อยู่กับผมนายแบงค์สอรักผสมครับวันนี้มีโอกาสได้ถ่ายอกล้อพลิกตะแคงข้างครับเริ่มต้นคลิปแรกสำหรับถ่ายรถบรรทุกนะครับคลิปแรกอาจจะสั้นๆหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่หัดถ่ายครับขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไหมไม่เอาทรายละเอียดมาถมเทสำหรับปูพื้นนะครับหน้าโรงเรียนยกดำขึ้นลงครับเพื่อให้ทรายออกข้างๆนะครับเพื่อจะไม่ให้รถตะแคงมากจนเกินไปนะครับหุกล้อแต่งซิ่งแต่งสวยนะครับกระจกนาบ้าหุกล้อฮีโน่นะครับของหจก.สิริคอนกรีตนะครับรถร่วมเป็นเทคนิคของแต่หลายคนนะครับการยกดำขึ้นลงเพื่อให้ไฟออกหมดนะครับเพื่อนๆมีวิธีการเอารถขึ้นแบบเดินข้างขึ้นเลยคอมเมนต์อธิบายได้ครับยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์ครับขออภัยสำหรับวิดีโอสั้นนิดหน่อยนะครับตื่นเต้นครับคลิปแรกไม่ทราบสเปครุ่นนะครับพอดีไม่ได้ค้นหาครับขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้บอกสเปครุ่นรถไถนี่เป็น N740นะครับ70 แรงม้านะครับขนาด70 แรงม้า6 ล้อไม่แน่ใจว่า195หรือว่ายังไงนะครับคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนี่นะครับอันนี้รู้นะครับ Isuzu FRR 210 Max Torque นะครับเครื่อง210นะครับแต่งซิ่งแต่งสวยเหมือนกันครับทีมงานเดียวกันครับซิลิคอนกรีตเหมือนกันครับ VAP ด่วนอัลฟาทีมงานรถโลซิ่งแต่งสวยเหมือนกันครับ ส
น้ำทรายนะครับ เนี่ยไม่ว่าทางจะลำบากแค่ไหนสำหรับ FR 210 เมกโทรกไปได้อยู่เลยนะครับ มีรอยไม่ติดตีขวาท้ายเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ปลายออกหมด ไม่คาอยู่ที่กระบะดำทางก็จะเละๆหน่อยนะครับ มีไฟกระพริบด้วยนะครับคันนี้ฝากกดติดตามช่องนายแดงสรพัทุมกดติดตามกดซับสไครต์ด้วยนะครับผมครับ